20 ปีที่แล้วนะคะจะมีใครคาดคิดไหมว่าจะมีศูนย์การค้าไหนที่ด้านหน้าเป็นสวนลุมด้านข้างเป็น BTS แถมด้านล่างเป็น MRT ด้วยค่ะที่นี่เซ็นทรัลพาร์คค่ะวันนี้เป็นวันเปิดวันแรกด้วยทุกคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาไปดูค่ะไปดูกันเลยค่ะตอนนี้ทุกคนคงอยากเข้าไปดูกันแล้วใช่ไหมคะว่าร้านในใจของทุกคนอยู่ตรงไหนกันบ้างแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยขอมาพูดรวมคร่าวๆกันก่อนนะคะที่นี่โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยมีทั้งหมด4อาคารหรือ4โครงการด้วยกันค่ะที่ดินที่นี่เนี่ยได้ที่ดินมาเป็น3เหลี่ยมแต่ว่าเขาก็สร้างทุกอย่างได้ค่อนข้างเต็มประสิทธิภาพที่ดินเลยโดยเริ่มจากด้านซ้ายก่อนนะคะถ้าเกิดว่ามองจากด้านหน้าถนนมาด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นโรงแรมดุสิตธานีซึ่งสร้างเสร็จไปตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วละส่วนก้อนตรงกลางที่เรายืนอยู่นะคะก็จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนการค้าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสวนค่ะส่วนด้านหลังนะคะที่เห็นเป็นอาคารก่อสร้างเนี่ยนั่นคือคอนโดนั่นเองค่ะโดยที่เขาจะแบ่งออกเป็น2ก้อนนะคะด้านล่างเนี่ยจะเป็นก้อนของคอนโดดุสิตพาร์คไซด์และก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นคอนโดของดุสิตเรสซิเดนซ์ค่ะถ้าใครสนใจคอนโดนี้ลองเข้าไปดูลิงก์ใน description ที่ทาง Luxuries ได้รวบรวมห้องรีเซลของทั้งตลาดไว้ให้คุณแล้วค่ะส่วนด้านขวาของทุกคนนะคะนั่นก็คือในส่วนของออฟฟิศค่ะบอกเลยว่ากำลังจะเปิดเร็วๆนี้แล้วค่ะแล้วก็ผู้ออกแบบที่นี่นะคะก็คือ A49 นั่นเองแล้วก็ที่ปรึกษาด้านการออกแบบนะคะก็คือ ONA ทุกตึกอ่ะเขาหันไปด้านสวนลุมใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็ทำให้ทุกตึกอ่ะสามารถมองเห็นวิวสวนลุมได้หมดเลยแต่ว่าความพิเศษกว่านั้นก็คือถึงแม้3ตึกเนี้ยมันจะดูเหมือนมีความแบบอยู่ใกล้ๆกันอ่ะแต่ว่าในแต่ละตึกอ่ะเขาสามารถเปิดหน้าต่างได้อย่างสบายใจเพราะอะไรเพราะว่าเขาออกแบบมาแล้วว่าให้แต่ละตึกอ่ะมันมีแบบเหมือนเป็นฟินกั้นอ่ะแล้วก็ได้ความ privacy เป็นอย่างมากอย่างเช่นสมมติตรงออฟฟิศใช่ป่ะคือตึกมันจะแบบเหลื่อมหันมาด้านสวนมากๆอ่ะคอนโดเนี่ยค่ะเขาก็จะสามารถแบบเปิดหน้าต่างเดินออกมาชิลที่ระเบียงเนี่ยได้อย่างสบายใจเลยแล้วเราจะมาพูดกันเรื่องของทำเลที่ตั้งนะคะทำเลที่เนี่ยปฏิเสธกันไม่ได้เลยว่าเป็นทำเลที่ดีที่สุดของประเทศไทยที่หนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นแบบแหล่งรวมของย่านธุรกิจเป็นเรียกได้ว่าเป็นคอ CBD เลยนะคะแล้วก็ด้านเนี้ยก็จะติดกับสวนด้วยสวนสาธารณะคือสวนลุมแล้วด้านนู้นก็จะเป็นโรงพยาบาลชั้นนำด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะก็จะยังมีห้างสรรพสินค้ารายล้อมนะคะโรงเรียนชั้นนำนะเซนโยมาแต่สาธิตปทุมวันอะไรต่างๆโหแถวนี้ครบจบเลยค่ะมาดูด้าน access กันบ้างนะคะถ้าเกิดว่าคุณมารถไฟฟ้าเนี่ยง่ายมากเลยนะอย่างเช่นถ้ามา BTS ก็คือเดินบนสกายวอล์กนี้มาเลยก็มาที่สถานีสารแดงนะคะทางออก4ตรงนี้ฟุตบาทกว้างนะเดินง่ายมากส่วนถ้าเกิดว่ามา MRT นะคะก็เป็นสถานีสีลมนะคะทางออก2เลยค่ะค่ะแต่ถ้าคุณขับรถมานะคะก็ง่ายเช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นจอดส่งหรือว่าจะขับมาเองเนี่ยถ้าจอดส่งเนี่ยก็มีดรอปออฟให้ถึง2จุดด้วยกันที่เชื่อมกับตัวศูนย์การค้าค่ะเป็นทางเชื่อมของจุดดรอปออฟของตัวออฟฟิศเองก็สามารถเชื่อมเข้าตัวศูนย์การค้าได้เช่นกันค่ะส่วนในเรื่องของถ้ามาจอดรถเองเนี่ยก็มีการเผื่อพื้นที่ให้ถึง3ชั้นใต้ดินเลยค่ะที่ได้ยินมาว่าที่จอดรถพอเยอะมากส้ม 2,500 คันเลยทีเดียวคิดว่าน่าจะแบบจอดพอไม่วนนานแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราขออธิบายแปลนที่นี่ให้ฟังกันนะคะจะบอกก่อนว่าส้มพี่ว่าที่เนี่ยเขาดีไซน์แปลนออกมาได้แบบเดินง่ายมากแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าทุกคนนะรู้สิ่งนี้นะไม่มีทางหลงเลยค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเขาดีไซน์ฟอร์แปลนออกมาเนี่ยมี3โถงหลักๆด้วยกันนะคะอย่างตอนนี้เรายืนอยู่ตรงโถงกลางใช่ปะถ้าเกิดว่าตรงซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีอีก2โถงซึ่งเวลาที่เราดูโถงตรงนี้มันจะใหญ่กว่าแบบชัดเจนเลยเป็นโถงหลักอีก2โถงมันจะดูแบบโถงเล็กโถงย่อยตัวโถงเนี่ยนะคะเขาจะมีสีที่อิมพลายกับสีของตึกโดยชัดเจนเลยอย่างเช่นตัวเนี้ยเขาอยู่ตรงคอนโดพอดีใช่ป่ะไอตึกคอนโดที่มันสูงๆตรงเนี้ยค่ะด้านหลังแล้วสีเนี่ยค่ะมันเป็นสีทองแดงที่เป็นสีที่รีเฟอร์ของสีตึกเลยค่ะที่เนี่ยมันไม่หลงง่ายๆแน่ๆเลยเพราะว่าถ้าเชื่อมจากทางดอกออฟแล้วเนี่ยตรงนี้คือจะเป็นโถงแรกและโถงใหญ่เข้ามาปุ๊บจำได้แน่ๆแล้วก็โถงตรงนี้จะไปเชื่อมต่อกับบริเวณด้านซ้ายนั่นก็คือโรงแรมด้วยโดยที่มีดุสิตกูเม่เป็นตัวเชื่อมค่ะแล้วก็มาพูดกันต่อในเรื่องของการออกแบบบันไดเลื่อนนะคะซึ่งว่าเนี่ยมันมีการคิดที่ซับซ้อนนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นการไขว้รวมบันไดเลื่อนเป็นตัว X 4ตัวที่มีการเหลื่อมกันขึ้นไปเรื่อยๆทำให้มันดูมีมิติตรงว่าตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สวยมากเลยนะคะพี่ว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพี่มาอีกทีนึงนะพี่จะมาถ่ายรูปตรงนี้เล็งไว้เลยส้มด้วยเข้ามาด้วยได้ไหมคะได้เลยค่ะ
อันนี้คือโถงสีเงินนะคะโถงเงินเนี่ยถ้ามีไฮไลท์ที่จำได้ง่ายๆเลยก็คือบริเวณชั้น1เนี่ยจะเชื่อมต่อกับ Skywalk ของ BTS และ MRT ค่ะใช่ค่ะนอกจากนั้นนะคะจะเป็นส่วนที่แบบใกล้ออฟฟิศสุดๆด้วยนะซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะเดินบันไดเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะอันเนี้ยขึ้นไปก็จะเจอสวนแล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นไปชั้น6นะคะก็จะเจอสวนที่เป็น glass house พอดีแต่ว่าอันนั้นเนี่ยจะเปิดให้บริการในช่วงธันวาคมปีนี้ค่ะโอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่โถงสุดท้ายกันแล้วนะตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นโถงสีทองค่ะแต่ส้มมองแล้วส้มว่ามันสีทองปะอาจจะสับสนเล็กน้อยใช่ค่ะปะคือจริงๆที่ว่าเขาตั้งใจทำให้มันมีความทองที่แบบมีเทสเพราะว่าเขาพยายามแบบใส่สีอื่นแบบปนเข้าไปนิดนึงสีมันจะได้แบบลิงก์กับโถงอื่นได้ไม่หลุดธีมจนเกินไปซึ่งอันนี้เนี่ยที่มันเป็นสีทองเนี่ยค่ะเพราะว่าสีอันเนี้ยมันเป็นสีของตัวตึกโรงแรมดุสิตธานีที่อยู่ด้านหลังเลยแต่ถ้าทุกคนยังกลัวที่จะจำกันไม่ได้อีกนะคะโถงเนี้ยจำง่ายๆเลยว่าจะเป็นโถงที่เล็กที่สุดของ3โถงนะคะโดยที่ถ้าเรามองขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยถ้าเรามาแล้วเราเห็นว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นฟ้าสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมเนี้ยคือสามเหลี่ยมสีทองคือโถงนี้แน่นอนค่ะจำง่ายไม่หลงตัวค่ะไม่หลงชัวร์ค่ะเซ็นทรัลเนี่ยเขามีความชำนาญในการทำห้างมากจริงๆอะตัวอย่างเช่นนะคะเวลาที่เราเดินมาเนี่ยเราจำทิศทางง่ายมากเลยคือเขาดีไซน์แบบแปลนค่อนข้างไม่คอมพลีเคทเดินง่ายจำได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะคะอย่างที่2ก็คือตัวแปลนเนี้ยเขาสามารถคอนเนคกับฟังก์ชันที่เป็นออฟฟิศแล้วก็ฟังก์ชันที่เป็นโรงแรมได้อย่างซีมเลสมากๆอย่างเช่นเวลาที่เขาคอนเนคกับโรงแรมเนี่ยเขาก็คอนเนคกับร้านอาหารที่สามารถเดินเข้ามาถึงโถงกลางได้เลยค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาดึงร้านมันได้เก่งมากเลยอะมันเป็นเพราะว่าเขามีสาขาเยอะใช่ไหมส้มใช่ค่ะสาขานี้เนี่ยเป็นสาขาที่13แล้วค่ะแล้วก็ถ้าเราพูดในเรื่องของขนาดนะคะขนาดเนี่ยพื้นที่ขายของที่นี่เนี่ยอาจจะใกล้เคียงไปกับเซ็นทรัลเอมบาซีเลยนะคะอาจจะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กมากค่ะค่ะแล้วหลังจากที่เราจอดรถกันเสร็จแล้วนะคะทางเชื่อมที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีถึง2โถงด้วยกันโดยที่โถงเนี้ยคือโถงที่จะไปเชื่อมกับโถงคอปเปอร์ที่อยู่ข้างบนค่ะแต่ว่าเราอาจจะต้องผ่านตรงฟู้ดคอร์ทนี้ก่อนนะคะแล้วพอขึ้นไปเราก็จะเจอเลยค่ะส่วนในเรื่องของการออกแบบนะคะออกแบบเนี่ยส้มว่าเขาทำได้ดีเลยเขามีการคิดวิเคราะห์ที่มีการเล่นกับเอาแสงธรรมชาติเข้ามาใช้ด้วยค่ะพี่ว่ามันสวยเกินไปกว่าแบบที่จอดรถเยอะมากเลยเพราะว่าเมื่อกี้ก็ดูแล้วจริงว่ะเขาไม่ได้เป็นทางขึ้นที่จอดรถอย่างเดียวนะคะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นทางขึ้นของ MRT ด้วยมันเลยแบบดูมีความไปเลยใช่จริงนอกจากโถงนี้แล้วนะคะก็ยังมีตัวโถงสีเงินอีกอันนึงนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราเดินขึ้นที่จอดรถเนี่ยก็จะสามารถเจอโถงนั้นได้หรือเอาจริงๆทุกคนที่นี่เนื่องจากโพเดียมเขามันเชื่อมกันที่จอดรถมันเชื่อมกันเพราะฉะนั้นน่ะเราก็สามารถจอดรถในส่วนอื่นๆได้อย่างเช่นเมื่อกี้วันนี้พี่จอดรถที่โรงแรมก็คือเดินเข้ามาแล้วก็เจอดุสิตกูเม่แล้วก็เดินเข้ามาตรงโถงคอปเปอร์ได้เลยสะดวกมากค่ะแล้วเรามาเริ่มกันที่ชั้น LG ก่อนเลยนะคะและตอนนี้พวกเรายืนอยู่ที่ชั้น LG แล้วค่ะซึ่งชั้นนี้นะทุกคนเขาก็จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพาร์คไซด์มาร์เก็ตแต่จริงๆก็คือชั้นฟู้ดคอร์ทนี่แหละนอกจากฟู้ดคอร์ทแล้วนะคะเขาก็จะมีโซนแบบซูวีเนียร์แบบนี้ด้วยนะก็แบบว่านักท่องเที่ยวสามารถมาช็อปได้นะคะซึ่งที่นี่นะคะเขามีความพิเศษอย่างแรกเลยส้มคือเปิดเช้ามากอ่ะคือเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าสมมติว่าเรามาสวนลุมค่ะวิ่งก่อนวิ่งให้เสร็จปุ๊บมาทานโจ๊กทานอาหารเช้าอะไรให้เรียบร้อยจากนั้นค่อยเข้าทำงานโหชิลมากซึ่งที่นี่นะคะเขาเป็นฟู้ดคอร์ทที่แบบมีร้านเยอะมากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยก็ใหญ่กว่าอีกและส้มเนี่ยบอกเลยนะคะว่าที่เนี่ยเป็นแหล่งรวมร้านมิชลินที่มากที่สุดในประเทศไทยเช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นมิชลินหรือว่าจะเป็นอาหารสตรีทฟู้ดเนี่ยเขาก็มานะคะมัดรวมกันมาใช่มัดรวมกันมากว่า70ร้านเลยค่ะหรือเรียกได้ว่า 1,000 เมนูมีจิบๆเลยเราจะยกตัวอย่างร้านดังๆให้นะคะอย่างเซ็งซิลอีหรือว่าจะเป็นขาหมูเจ้าโบราณของภูเก็ตก็ตามหรือว่าจะเป็นร้านที่พี่บีมชอบนะคะที่ชอบแอนคั่วไก่ใช่ค่ะร้านนี้เขาก็มาเหมือนกันนะคะจากนั้นนะคะก็ถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยก็คือลักษณะร้านเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะก็จะเป็นร้านที่แบบอยู่ตรงกลางนะคะหรือว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นร้านที่แบบเหมือนติดผนังนะอันนั้นเนี่ยก็จะมีประมาณ 5-6 ร้านที่มีที่นั่งของตัวเองนะคะหรือว่าเราจะสามารถซื้ออาหารจากในบริเวณร้านนั้นแล้วก็มานั่งทานข้างนอกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะมาดูกันที่
ที่ชั้นจีนะคะ ชั้นนี้เนี่ยจะเป็นชั้นที่แบบชั้นพื้นดินนะแล้วก็เป็นชั้นที่รวมตั้งแต่ซุปเปอร์นะคะแล้วก็ร้านอาหารมากมายเลยถ้าเกิดว่าดูจากโถงกลางนะคะด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นท็อปฟู้ดฮอลล์แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นส่วนร้านอาหารค่ะค่ะอย่างเช่นด้านซ้ายนะคะร้านมอสซ่าค่ะก็คือร้านเนี้ยพิซซ่าดังมากและอร่อยมากเช่นกันค่ะและต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเจอกับอาณาจักรไอเบอรี่แล้วอันนั้นเรียกใช่ค่ะเรียกว่าไอเบอรี่เนี่ยเขาขนมาทุกร้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบูรามารีหรือว่าจะเป็นโต๊ะคิมเนี่ยเขามาแล้วนะคะนี่สาขา2ใช่ไหมใช่สาขาแรกที่ยังไม่ได้ไปเลยงั้นเราต้องมาต่อคิวสาขาที่แทนแล้วค่ะนอกจากนั้นน่ะยังมีร้านใหม่ของทางไอเบอรี่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพให้ดูนอกจากนั้นมันจะมีร้านหนึ่งที่พี่อยากลองมากเลยส้มมันเป็นร้านที่มาจากเกาหลีชื่อร้านว่าซุปเปอร์มัทฉะสุดก็อยากลองอันนั้นเป็นแบบชาเขียวค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวขอเดินไปต่อคิวก่อนค่ะมาดูในส่วนของแฟชั่นกันบ้างนะคะที่นี่เขาจะมีชั้นของแฟชั่นอยู่2ชั้นด้วยกันเริ่มจากชั้นแรกนะเขาจะชื่อว่า about fashion นะคะอันนั้นจะเป็นแฟชั่นแบบว่าโตหน่อยไฮแบรนด์แล้วก็แบบว่ามีเคาน์เตอร์เครื่องสำอางเนี่ยอยู่ตรงกลางชั้นด้วยค่ะค่ะและที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะคะนั่นก็คือชั้นที่2ค่ะแฟชั่นเพลย์กราวด์ค่ะชั้นนี้ก็จะรวมแฟชั่นที่ออกแนวสตรีทหน่อยนะคะก็จะเป็นในกลุ่มในวัยรุ่นเขาก็ขนกันมาหลายร้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านไลฟ์หรือว่า Sunny World และเร็วๆนี้ได้ข่าวว่าจะมียูนิโคด้วยใช่ไหมคะใช่อันนี้ก้อนใหญ่เลยอยู่ตรงบริเวณทางขึ้นเลยค่ะแล้วมาต่อที่ชั้น3ชั้น4นะคะโดยที่ชั้น3เนี่ยจะเป็นแหล่งรวมไลฟ์สไตล์และกีฬานะคะโดยมีร้านมากมายที่เข้ามาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นวิลสันหรือว่า Adidas หรือว่าจะมีวาร้านเนี่ยช็อปของเขาใหญ่มากๆเลยนะคะโดยที่ร้านอื่นๆเนี่ยอาจจะยังมาไม่ครบแต่คิดว่าอีกไม่นานเกินรอมาแน่นอนค่ะมาชัวร์ใช่ค่ะส่วนชั้นนี้นะคะเป็นชั้น4อันนี้ก็จะเริ่มเป็นโซนแบบ IT แกจ็ตธนาคารนะคะอย่างเช่นแบบBanana IT หรือแบบร้านต่างๆ True AIS อย่างเงี้ยมาทุกแบรนด์นะคะแล้วก็ยังมีร้านอย่างเช่น Matsumoto Hiyoshi นะคะหรือว่าวัตสันเนี่ยก็มาด้วยแล้วก็ด้านหลังนี่มี Let's Relax ด้วยนะเดี๋ยวกำลังมาโอเคพี่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าตามชั้นต่างๆเนี่ยเขาจะเริ่มมีคาเฟ่แทรกตัวทำให้เวลาที่เราแบบหิวน้ำอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปเดินชั้นอื่นเลยก็คือซื้อตรงนี้แล้วก็สามารถช็อปต่อได้ยาวๆสะดวกสุดๆจริงค่ะและชั้นนี้นะคะก็เป็นชั้นแรกที่ไปเชื่อมต่อกับลูกปาร์คด้วยนะคะโดยที่เชื่อมต่อเนี่ยจะมีทั้งหมด4ชั้น4ไปถึงชั้น7ค่ะการวางแผนของห้างสรรพสินค้าหรือว่าศูนย์การค้าโดยทั่วไปนะคะเขามักจะเอาร้านอาหารเนี่ยไปกองไว้ชั้นบนเพียงชั้นเดียวค่ะแต่ว่าไม่ใช่กับที่นี่ใช่ไหมส้มใช่ค่ะที่นี่นะคะจะมีการกระจายร้านอาหารอยู่3ชั้นด้วยกันตั้งแต่ชั้น LG ชั้น G แล้วก็ชั้นต่อไปที่พวกเรากำลังจะเดินขึ้นไปค่ะชั้น5นั่นเองค่ะโดยที่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมร้านอาหารแห่งใหม่ของเอเชียเลยก็ว่าได้นะคะจริงๆร้านเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะไปดูกันค่ะดูกันที่ชั้น5นะคะเมื่อกี้ที่เราเกริ่นไปร้านอาหารเยอะจริงทุกคนมาเริ่มกันที่ร้านที่เปิดแล้วก่อนนะคะอย่างเช่นด้านนี้นะร้านอีกานะคะเป็นร้านอาหารโลคอลไทยนะก็ส่วนมากจะเป็นอาหารใต้นะคะก็เน้นพวกแกงอะไรต่างๆแล้วเขาก็มาพร้อมกับร้านเค้กพิงดักปิดด้วยค่ะนี่เค้กแบบน่ากินมากอ่ะใช่และต่อไปนะคะร้านปิโตริชาบูค่ะชาบูไซส์ญี่ปุ่นค่ะอยากจะบอกว่าร้านนี้มันมีกิมมิคที่ว่ามากินคนเดียวก็ได้มากับเพื่อนก็ดีเพราะเป็นชาบูหม้อเล็กส่วนตัวเลยค่ะแล้วก็มูดแอนด์โทนเนี่ยอยากบอกว่าดีมากเหมือนอยู่ในญี่ปุ่นเลยค่ะจริงมากันต่อนะคะร้านต่อไปค่ะคุรามิยะค่ะคุรามิยะเนี่ยบอกเลยว่าเป็นร้านที่กลิ่นดีมากๆเดินตามกลิ่นมานี่คือหิวเลยนะคะเป็นร้านแฮมเบอร์กสไตล์ญี่ปุ่นค่ะเรียกได้ว่าเป็น number 1 ทุกคนเขาเรียกมาอย่างนั้นของญี่ปุ่นเลยเขาได้มาเปิดที่นี่สาขาแรกแล้วนะคะประเทศไทยมาแล้วค่ะติดกันเลยนะคะก็คือคัตสึมิโดรินะทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วที่เป็นซูชิสายพานนะคะโอ้โหคิวยาวตั้งแต่วันแรกทุกคนถ้าเกิดว่าจะกินก็คือต้องจองคิวนะแต่ตอนนี้เลยตอนนี้กี่โมง4 โมงอาจจะได้กินสัก2-3 ทุ่มใช่ค่ะ
ทีนี้เรามาดูร้านที่เดี๋ยวจะมาเปิดเร็วๆนี้กันบ้างนะคะ ชื่อร้านว่าหลงจิ้งนะคะ อันนี้จะเป็นร้านอาหารจีนฟิวชั่นมาจากหางโจวค่ะ และร้านต่อไปนะคะคือชองดัมการ์เด้นค่ะซึ่งเป็นปิ้งย่างสไตล์เกาหลีที่จะเปิดธันวาคมนี้แล้วค่ะและถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเมซองโรรุค่ะเป็นแฮนด์โลสไตล์ญี่ปุ่นที่การันตีจากการที่เป็นไอเบอรี่เอ็กกับเชฟมาสโตะด้วยค่ะแล้วเราก็ได้ออกมาข้างนอกกันแล้วนะคะนั่นก็คือที่นี่สวนดุสิตอรุณค่ะโดยใช้พื้นที่สีเขียวไปถึง7ไร่ด้วยกันค่ะหรือถ้าเทียบง่ายๆนั่นก็คือเทียบเป็นตารางเมตรก็ประมาณ 10,000 ตารางเมตรค่ะโดยพื้นที่ที่เนี้ยเรียกได้ว่าเป็นสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้เลยค่ะโดยที่ลักษณะการออกแบบนะคะเขาก็จะนำพันธุ์ไม้ไทยมาปลูกเนี่ย 100% เลยโดยที่นำมาจากวรรณคดีสุนทรภู่นะคะลักษณะการออกแบบเนี้ยจะเป็นทางลาดเลยนะคะสามารถมาเดินเล่นได้เลยทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กๆนะคะหรือว่าจะเดินเล่นเป็นเดินเทรลก็ได้ระยะทางเนี่ยยาวถึง750 เมตรเลยค่ะแล้วเราก็เดินกันมาจนถึงชั้นบนสุดนั่นแหละค่ะแล้วก็จะพบกับลานกว้างค่ะและด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสวนที่กำลังจะใกล้เปิดเร็วๆนี้แล้วค่ะซึ่งสวนเนี้ยก็เปิดเป็นพับลิกด้วยใช่ไหมใช่ค่ะลานตรงนี้พี่ว่ามันกว้างดีมากเลยนะแล้วก็ไม้ตรงนี้ที่เขาปลูกเนี่ยค่ะก็จะเป็นต้นไม้แบบเป็นไม้ดอกนะส่งกลิ่นหอมมากเลยแล้วต่อไปเขาจะแบบปล่อยผีเสื้อมาให้แบบระบบนิเวศมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นด้วยด้านหลังเนี่ยจะมีเทพด้วยนะคะอันนี้จะเป็นเทพชื่อว่าสันตดุสิตค่ะอันนี้ทำไมต้องชื่อนี้นะคะเพราะว่าเทพเขาเป็นเทพที่ปกครองสวรรค์ชั้นดุสิตนั่นเองค่ะอันนี้มีการลิงก์กับโรงแรมดุสิตธานีใช่ไหมใช่ค่ะจากที่เราเดินไล่ลงมานะคะจากสวนทั้งหมดตั้งแต่ชั้น7จนถึงชั้น4เนี่ยเราก็มองว่าลักษณะการออกแบบเขาดีมากเลยนะซึ่งคนออกแบบแลนด์สเคปที่นี่นะคะไล่ตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยตรง drop off เนี่ยจะเป็น P landscape นะคะส่วนบริเวณด้านเนี้ยก็จะเป็น landscape collaboration นะซึ่งเวลาที่เราเดินไล่ลงมามันจะเป็นบันไดแบบซิกแซกใช่ไหมมันจะเหมือนแบบเดินลงเขามาตามจุดต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็ซอยย่อยเป็นเหมือนแบบจุดนั่งเล่นมีน้ำตกมีบ่อปลาเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยดูแบบชิลมากซึ่งจุดที่เป็นน้ำตกนะคะเขาก็เอาเอกลักษณ์ของดุสิตธานีมาเช่นเดียวกันนะอันนั้นน่ะเขาจะเป็นแบบน้ำตกใหญ่ๆที่เป็นแบบหกเหลี่ยมอยู่ตรงในโรงแรมแต่อันเนี้ยเขาก็จะเหมือนแบบจำลองมาให้มันเล็กหน่อยแล้วก็เอาไว้ตามจุดต่างๆเวลาที่เราเดินชมวิวไปเรื่อยๆเราได้ยินเสียงน้ำไหลได้แบบชิลมากเลยค่ะจริงใช่ค่ะแล้วนอกจากการชมวิวแล้วนั้นนะคะที่เนี่ยก็ยังเป็นที่ที่เอาไว้สำหรับพบปะสังสรรค์กับเพื่อนก็ได้ด้วยนะคะอีกทั้งยังมีสนามเด็กเล่นแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวให้นั่งกินเล็กๆด้วยค่ะแล้วก็ด้านหลังของเรานะคะที่เห็นเนี่ยคือแอมฟิเธียเตอร์นั่นเองค่ะแอมฟิเธียเตอร์เนี่ยเอาไว้สำหรับจัดมินิอีเวนต์ก็ได้ด้วยนะคะโอเคแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของสวนดุสิตอรุณนะคะโอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราเดินเล่นรอบๆแบบทั่วศูนย์การค้าแล้วนะเราขอมาสรุปประเด็นที่เราแบบชอบที่นี่กันบ้างค่ะที่เซ็นทรัลพาร์คเนี่ยนะคะเขามีจุดเด่นมากๆก็คือเรื่องสวน7ไร่ของเขาค่ะพี่มองว่าการที่เขามีสวนแบบนี้มันทำให้แบบดึงคนออกมาใช้ชีวิตมากๆคือณตอนนี้คนเขาก็ช็อปแบบออนไลน์กันใช่ไหมเขาอาจจะไม่ได้มาช็อปออนไซต์กันก็ได้แต่การที่มันมีพื้นที่สีเขียวแบบนี้แบบที่คนกรุงเทพอยากได้มากๆแล้วมันเป็นผืนใหญ่ด้วยมันทำให้การช็อปหรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยมันสะดวกมากขึ้นแล้วก็เรียกว่ามันเติมเต็มชีวิตคนกรุงเทพมากขึ้นค่ะแล้วในมุมมองของส้มนะคะคงหนีไม่พ้นเรื่องร้านอาหารละค่ะเพราะว่าร้านอาหารเนี่ยส้มว่าด้วยความเป็นเซ็นทรัลเนี่ยทำให้เขาแตกต่างได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาสามารถดึงร้านอาหารมาได้เยอะมากๆก็เลยเรียกว่าที่เนี่ยอาจจะกลายเป็นแหล่งรวมร้านอาหารที่น่าจับตามองแห่งหนึ่งของเอเชียได้เลยไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เป็นมิชลินหรือว่าร้านอาหารร้านดังระดับโลกหรือว่าเป็นสตรีทฟู้ดเนี่ยเขามีความหลากหลายมารวมกันเลยค่ะโอเคค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของเซ็นทรัลพาร์คนะคะคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนฝากติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนอกจากสวนศูนย์การค้าและสวนขนาดใหญ่ของทางเซ็นทรัลพาร์คแล้วนะคะจริงๆยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันและตอนนี้กำลังเป็นแรร์ไอเทมมากๆนะคะนั่นก็คือตัวคอนโดดุสิต Residences และดุสิต Parkside ซึ่งทาง Luxuries เองนะคะเราได้มีเซอร์วิสใหม่ที่ชื่อว่า The Collection by Luxuries โดยเราเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเอเจนต์รวบรวมห้องรีเซลของทางคอนโดไว้มากที่สุดในตลาดเลยค่ะถ้าคุณกำลังสนใจซื้อห้องที่นี่นะคะก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ thecollection.agency เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะก็จะเจอกับยูนิตที่กำลังประกาศขายแต่อันเนี้ยจะเป็นแค่ตัวอย่างห้องนะถ้าเกิดว่าคุณสนใจยูนิตอื่นๆมากกว่านั้นนะคะสามารถโทรมาคุยกันได้ที่ 094 950 9963 ได้เลยค่ะ